สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวรีสอร์ทจังหวัดราชบุรีนะครับหรือชื่อว่าเดอะรีสอร์ทเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่นะครับตอนนี้เรามาถึงเราก็ลองเดินสำรวจก่อนนะครับอันนี้ครับทะเลเทียมยื่นเพื่อนเห็นในนะครับสื่อต่างๆนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคลื่นแรงมากๆนะครับถ้าใครมานะครับให้ระวังนะครับลูกหลานตัวเล็กๆนะครับบางทีโดนคลื่นสำลักนะครับเป็นน้ำจืดธรรมดานี่แหละครับแล้วก็จำลองนะครับเป็นเหมือนทะเลจริงๆนะครับก็บรรยากาศดีครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของเขาวงกตครับนี่กำลังลังเลครับจะเข้าดีหรือเปล่าเข้าหน่อยก็ดีนะครับแต่ว่าเราเดินไม่สุดนะครับกลัวหลงครับนี่เราเข้ามาแล้วครับก็จะมีทางบอกนะครับเขาลับแลตอนนี้กำลังลังเลครับไปดีไม่ไปดีนะครับสรุปไปครับนี่เราเดินเข้ามาด้านในแล้วก็จะเป็นกำแพงนะครับแคบๆประมาณ2 ศอกนะครับนี่ครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเราเลี้ยวเข้าไปทางด้านซ้ายไม่มั่นใจครับจะไปดีหรือไม่ไปดีแต่สุดท้ายก็ลองดูครับไหนๆมาแล้วนะครับแต่ก็มีกังวลอยู่เล็กน้อยครับกลัวว่าเราจะหาทางออกไม่เจอครับเพื่อนๆตรงนี้มีทางเข้าเอาไงดีไปครับพี่เตนำครับค่อยๆเข้าไปครับนี่มันก็เข้ามาอีกชั้นหนึ่งครับก็เดินเข้ามาอีกนะครับบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงบ่ายๆครับอากาศจะร้อนพอสมควรแต่ว่าเขาก็มีหลังคาให้ครับนี่เห็นไหมครับเลี้ยวไปเรื่อยแหละครับเลี้ยวเข้าไปเรื่อยครับตอนนี้ถ้าหากว่าให้เดาก็คือเรายังไม่อยู่ในใจกลางของเขาวงกตนะครับเริ่มจากเครียดแล้วครับว่าเราจะกลับหรือว่าจะไปต่อดีนะครับตอนนี้เดินเข้ามาเรื่อยๆครับนี่พี่เตบอกเอาไงดีเข้าไม่เข้าหรือไงหรือจะทางนี้ทางไหนแน่สรุปเราตกลงกันว่าเหมือนเราจะกลับนะครับเพราะว่าเรากลัวหลงครับตอนนี้กำลังเดินหาทางกลับครับก็มันจะมีต้องจำไว้ว่าเราเข้ามาสองซอยนะครับด้านในแล้วก็ต้องเดินออกนะครับให้ถูกตรงจุดซอยด้วยนะครับไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะครับเห็นแสงแบบลำไรแล้วนะครับใช่หรือเปล่านี่ครับรู้สึกยิ้มได้ครับเรามาใกล้จะถึงทางออกแล้วครับโอ้โหถึงแล้วโล่งใจไปทีครับพี่เตคุยใหญ่เลยดีใจครับครับผมสวัสดีครับ